เอาละครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่การเจาะลึกประเด็นร้อนของเราวันนี้เราจะมาแกะรอยข้อมูลล่าสุดจาก Pi News World กันครับซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับการอัปเกรดเทคโนโลยีครั้งสำคัญของ Pi Network รวมถึงการคาดการณ์ราคาที่กำลังเป็นกระแสพูดถึงกันอย่างมากเราจะมาดูกันว่าเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นจริงนั้นคืออะไรและมันไปเชื่อมโยงกับตัวเลขมหาศาลในตลาดที่เขาเก็งกำไรกันได้ยังไงเตรียมตัวให้พร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ110,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐโหฟังไม่ผิดครับตัวเลขศูนย์นี่ต่อกันยาวเหยียดเลยนี่ไม่ใช่ตัวเลขที่ใครยกขึ้นมาลอยๆนะครับแต่เป็นการประเมินความต้องการของตลาดหรือดีแมนจากกลุ่มนักวิเคราะห์ที่อ้างอิงในแหล่งข้อมูลซึ่งแน่นอนครับการที่เครือข่ายระดับโลกจะก้าวไปถึงมูลค่าที่มหาศาลขนาดนี้ได้เนี่ยมันแปลว่าต้องมีรากฐานทางเทคโนโลยีที่แข็งแกร่งสุดๆมารองรับใช่ไหมครับและจากตัวเลขความต้องการหลักแสนล้านที่ว่านั่นแหละครับก็นำมาสู่คำถามสำคัญที่ทำเอาหลายคนในวงการตั้งข้อสงสัยนั่นคือพายจะสามารถมีมูลค่าพุ่งไปแต่ที่$314ได้จริงเหรอบอกเลยว่านี่เป็นคำถามที่เต็มไปด้วยการเก็งกำไรและข้อกังขามากมายเลยครับแต่เพื่อที่จะตอบคำถามนี้ได้อย่างมีเหตุมีผลพวกเราจะมองแค่เรื่องของราคาอย่างเดียวไม่ได้เด็ดขาดเราต้องกลับไปชำแหละปัจจัยพื้นฐานและเทคโนโลยีที่อยู่เบื้องหลังกันก่อนว่ามันมีศักยภาพพอที่จะทำให้ทฤษฎีนี้เป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนเอาละครับก่อนจะไปคุยเรื่องตัวเลขเรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันก่อนการอัปเกรดเมนเนตครับต้องบอกว่าการอัปเกรดนี้ไม่ใช่แค่การปัดฝุ่นซอฟต์แวร์เล็กๆน้อยๆนะครับแต่มันคือการยกเครื่องครั้งใหญ่ใน3เรื่องหลักๆที่เกี่ยวข้องกันโดยตรงนั่นก็คือ 1. ความปลอดภัยที่แน่นหนาขึ้น 2. ความเร็วในการทำธุรกรรมที่ปูดปราดทันใจและ 3. ความสามารถในการขยายระบบหรือที่เรียกกันว่า scalability ครับลองนึกภาพตามนะครับเมื่อความปลอดภัยมาเจอกับความเร็วมันก็จะสร้างความน่าเชื่อถือซึ่งนี่แหละครับคือหัวใจสำคัญที่สุดของการทำธุรกรรมบนบล็อกเชนพูดง่ายๆก็คือการที่ระบบอัปเกรดให้รองรับการขยายตัวได้ดีขึ้นเนี่ยหมายความว่าเครือข่ายต้องพร้อมรับมือกับโลกแห่งความเป็นจริงครับไม่ใช่แค่การทดสอบในห้องแลบอีกต่อไปแต่คือการเตรียมพร้อมรับปริมาณผู้ใช้งานและธุรกรรมมหาศาลจากทั่วโลกซึ่งปัจจัยนี้แหละครับที่เป็นตัวกระตุ้นหลักให้เกิดการยอมรับและใช้งานจริงในวงกว้างพอพื้นฐานทางเทคโนโลยีเริ่มแน่นปุ๊บเราก็มาถึงส่วนที่2กันครับนั่นคือการขยายระบบนิเวศภาพนี้อธิบายได้เห็นภาพมากครับระบบนิเวศที่กำลังเติบโตเนี่ยมันเหมือนฟันเฟือง3ตัวที่ต้องหมุนไปด้วยกันเริ่มจากกลุ่มนักพัฒนาที่จะได้เครื่องมือที่เจ๋งขึ้นตามมาด้วยกลุ่มร้านค้าที่สามารถดึงเครือข่ายไปใช้รับจ่ายเงินได้สะดวกขึ้นและตัวแอปพลิเคชันแบบกระจายศูนย์หรือ DApps ที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนการใช้งานจริงให้เกิดขึ้นเมื่อ3ส่วนนี้ผสานพลังกันมันจะสร้างแรงกระเพื่อมมหาศาลเลยล่ะครับสรุปก็คือระบบนิเวศที่มีชีวิตชีวาและดึงดูดใจเนี่ยมันจะทำหน้าที่เหมือนเป็นแม่เหล็กยักษ์เลยครับคือคอยดึงดูดผู้ใช้งานหน้าใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆแล้วในขณะเดียวกันก็ทำให้ผู้ใช้งานเดิมรู้สึกอยากอยู่ในระบบต่อไปนี่คือสูตรสำเร็จหรือกลไกสำคัญที่จะทำให้แพลตฟอร์มอยู่รอดและเติบโตได้อย่างยั่งยืนในระยะยาวนั่นเองครับขยับจากเรื่องเทคโนโลยีมาสู่ส่วนที่3ของเรากันบ้างครับดีมา 1.1 แสนล้านดอลลาร์สมการเบื้องหลังตัวเลขระดับหมื่นล้านแสนล้านนี้เรียบง่ายแต่ทรงพลังมากครับนั่นคือความสนใจที่เพิ่มสูงขึ้นบวกกับการยอมรับในระดับโลกผลลัพธ์ที่ได้ก็คือความต้องการของตลาดหรือดีมานด์ที่ขยายตัวอย่างรวดเร็วและตามหลักเศรษฐศาสตร์พื้นฐานเลยครับเมื่อดีมานด์ในระบบนิเวศมันพุ่งสูงขึ้นมูลค่าของสินทรัพย์ก็มักจะถูกผลักดันให้สูงตามไปด้วยนี่คือลอจิกที่นักวิเคราะห์เขาใช้ประเมินกันครับและนั่นพาเรามาสู่ส่วนที่4ครับไฮไลท์ที่ทุกคนรอคอยการคาดการณ์ราคาที่$314แต่เดี๋ยวก่อนครับขออนุญาตขีดเส้นใต้หนาๆตัวแดงๆตรงนี้เลยว่าตัวเลข$314ที่ว่าเนี่ยมันคือการเก็งกำไรขั้นสุดเลยนะครับแม้ว่าจะมีนักวิเคราะห์บางกลุ่มในแหล่งข้อมูลพูดถึงความเป็นไปได้นี้แต่มันก็ยังเป็นแค่การคาดเดาซึ่งความคิดเห็นของผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่ยังแตกกันเป็น2ฝั่งอย่างชัดเจนในประเด็นนี้ครับซึ่งก็นำไปสู่ส่วนต่อไปของเราครับมุมมองที่แตกต่างกันอย่างสุดขั้วระหว่างฝั่งมองบวกและฝั่งระมัดระวังสไลด์นี้น่าสนใจมากครับเพราะมันสะท้อนภาพความขัดแย้งในตลาดได้ชัดเจนสุดๆฝั่งซ้ายคือมุมมองเชิงบวกที่เชื่อว่าตัวเลขนั้นเป็นไปได้ถ้าเราอิงจากแนวโน้มการเติบโตในปัจจุบันแต่พอหันมาดูฝั่งขวานี่คือมุมมองเชิงอนุรักษ์นิยมที่ออกมาเตือนสติว่าให้ระวังเพราะความไม่แน่นอนมันสูงมากภาพนี้แหละครับคือเสน่ห์และสัจธรรมของตลาดคริปโตที่มักจะมีทั้งความตื่นเต้นและปัจจัยเสี่ยงซ่อนอยู่เสมอเอาละครับเดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วบทสรุปและสิ่งสำคัญที่เราควรจดจำจากการเจาะลึกในครั้งนี้
ประโยคทองจากแหล่งข้อมูลที่เรานำมาสรุปในวันนี้เลยก็คือ จงศึกษาค้นคว้าก่อนตัดสินใจทางการเงินเสมอ ฟังดูเป็นคำพูดเฉยๆคลาสสิกใช่ไหมครับ แต่มันคือเครื่องเตือนใจที่ทรงพลังที่สุด และจริงที่สุดเลยครับ เพราะไม่ว่าระบบจะถูกอัปเกรดให้ล้ำหน้าแค่ไหน โลกของการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลก็ยังคงเป็นโลกที่ต้องการความระมัดระวัง และการวิเคราะห์อย่างมีสติจากพวกเราทุกคนอยู่เสมอ ก่อนจากกันในวันนี้มีคำถามหนึ่งที่อยากฝากให้ทุกคนไปคิดต่อครับ จากการพัฒนาทางเทคโนโลยีแบบก้าวกระโดด และการคาดการณ์ตลาดทั้งหมดที่เราคุยกันมา อนาคตของการยอมรับคริปโตในระดับโลกจะเป็นยังไงต่อไป โครงสร้างระบบนิเวศใหม่นี้จะเป็นจุดเปลี่ยนผ่านไปสู่การใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน หรือมันจะเป็นแค่เพียงกระแสเก็งกำไรชั่วคราวที่พัดมาแล้วก็ผ่านไป นี่คือสิ่งที่เราทุกคนต้องจับตาดูและร่วมหาคำตอบกันต่อไปครับ ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมเจาะลึกข้อมูลไปพร้อมกันในวันนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน มีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ใต้คลิปแบบจัดเต็มได้เลย ผมจะเข้าไปตอบด้วยตัวเองครับ หากเห็นว่ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องอ่อง Channel และแชร์ไปให้เพื่อนๆกันด้วยนะครับ ขอฝากเพจ Facebook อ่องจิปาถะอ่อง Everything ไว้อีกช่องทางด้วย หากพี่น้องต้องการเข้าห้อง PyBot Academy เพื่อเรียนรู้ทุกขั้นตอนการสมัครและการ KYC ให้กดดูเพิ่มเติมแล้วเลื่อนดูลิงก์เข้าห้องได้เลยครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ